วัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะฮะผมจะมากางเต็นท์ตัว vidalido instance นะครับผมจริงๆเต็นท์ไซส์ขนาดนี้มันควรจะกาง2คนนะครับแต่ว่าคลิปนี้ผมจะกางคนเดียวนะครับแล้วก็ไม่รีนะครับไม่มีการรีใดๆเกิดขึ้นคุณผู้ชมจะได้เห็นเวลาจริงๆนะครับเวลาจริงๆเรียลไทม์จริงๆในการกางเต็นท์นะครับแล้วก็นำไปประเมินดูนะครับว่าถ้าเป็นคุณผู้ชมเนี่ยนะครับจะใช้เวลานานขนาดไหนนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะแต่ว่าสำหรับมือใหม่ที่กางตัวนี้ดูวิธีการของผมก็ได้นะครับแล้วก็นำไปปรับใช้กับเต็นท์ของคุณผู้ชมเองเนาะโอเคครับผมเริ่มกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมนี่นะฮะโอเคเริ่มครับผมไป
เคเสร็จแล้วครับใช้เวลาทั้งหมดในการกางนะครับใช้เวลา8 นาที 47 วินาทีครับนี่คือการกางเต็นท์ตัว vidalido instant นะครับผมง่ายมากคุณผู้ชมเดี๋ยวมานับสมอบกเล่นๆนะครับลืมบอกไปอันนี้ผมเอาด้านหลังมากางนะครับด้านหลังกับด้านหน้าต่างกันตรงไหนนะครับด้านหน้ามันจะมีปีกด้านข้างครับตรงนี้นะมันจะมีปีกด้านข้างออกมาแบบนี้นะครับแค่นั้นเองนะฮะอันนี้ผมใช้คำว่ากางผิดก็ได้นะครับเอาด้านหลังเป็นด้านหน้าแต่ว่าผมว่ามันยังไงล่ะมันแค่มีปีกกับไม่มีปีกแค่นั้นเองครับด้านข้างตรงนี้นะฮะถ้าไม่ซีเรียสผมว่ากางแบบนี้มันก็ได้แหละนะครับโอเคสมอบกอินเนอร์มี4ตัวนะครับ4ตัว5 6นะ7 8 9ด้านหลังด้านข้าง9ด้านหลังอีก2นะ10 11นะครับแล้วก็12ตัวนะครับผมก็ประมาณนี้เต็นท์ตัวนี้ใช้สมอบกประมาณ12ตัวไม่รวมสมอบกเวลายึดกับตัวนี้นะหูด้านข้างอีก4หูนะครับ12 13 14 15ตัวนะทั้งหมดในการกางเต็นท์ตัวนี้คือ15ตัวนะครับสมอบกเนาะถือว่าเป็นข้อมูลแล้วกันนะครับอย่างที่บอกนะเวลากาง8 ชั่วโมง8 ชั่วโมงไม่ใช่8 นาที 47นะครับมาดูเวลาเก็บนะฮะรีเซ็ตเวลาเก็บจะนานเท่าไหร่นะครับผมไปเก็บเต็นท์ครับ
ปด
บร้อยครับใช้เวลาไปทั้งหมด6 นาที 48 วินาทีครับผมตอนเก็บง่ายกว่าตอนกลางอีกนะครับเยี่ยมเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมกลางประมาณ9 นาทีเนาะตีกลมๆเก็บประมาณ7 นาทีนะครับรวมๆแล้วทั้งงานทั้งเก็บไม่เกิน20 นาทีถือว่าเร็วนะครับอีกอย่างหนึ่งผมกลางคนเดียวด้วยนะครับถ้ามีคนช่วยโอ้โหลดเวลาไปอีกครึ่งหนึ่งครับถ้ามีคนช่วยนะก็ประมาณนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับไอตัว Instant เนี่ยนะข้อดีมันคือกางง่ายแล้วก็เก็บง่ายแบบนี้แหละครับถ้าเป็นเต็นท์ระดับ 4-5 คนนอนแบบนี้นะครับระยะเวลาไม่ถึง20 นาทีนี่เป็นไปได้ยากมากในการกางคนเดียวนะInstant ตัวนี้กางง่ายเก็บง่ายเพราะว่ามีโครงสร้างนะครับถูกออกแบบมาให้ซัพพอร์ตการกางการเก็บที่ง่ายแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นเต็นท์รุ่นอื่นล่ะโคแมนคอสโดม270กว่าคุณจะถอดเสากว่าคุณจะเสียบเสานะเสาค้ำเนี่ยกากบาทนะกว่าจะเสียบกว่าจะถอดก็ใช้เวลาค่อนข้างนานแต่ตัวนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นมันมีโครงมันมีอะไรแล้วคุณก็แค่ดึงขาให้มันยาวขึ้นแค่นั้นเองนะครับเวลาเก็บก็กดนะครับแล้วก็หุบขาลงให้มันเล็กลงแล้วก็งอแล้วก็เก็บข้อเสียของ Instant ก็คือราคาแพงแค่นั้นเองนะนอกนั้นผมว่าก็โอเคตัววิดาลิโดเนี่ยคุณภาพเขาดีอยู่แล้วนะครับเนื้อผ้าเขาดีอยู่แล้วนะแม่พูดเหมือนสปอนเซอร์เข้านะครับผม เต็นท์ตัวไหนดีผมก็บอกว่าดีนะครับผมพูดตรงๆอยู่แล้วไม่ได้มานั่งขายของเพราะว่าผมไม่เคยรับสปอนเซอร์อยู่แล้วฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์ดูคลิปผมแล้วนำไปประยุกต์ใช้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ